สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอมาสรุปประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศที่ได้มีการหารือในที่ประชุมสบทกเมื่อเช้านี้นะคะก่อนที่จะสรุปเป็นภาษาอังกฤษและเรียนเชิญท่านโฆษกด้านความมั่นคงของสบโทษนะคะทกต่อไปดังนี้ค่ะวันนี้มี3ประเด็นนะคะที่จะสรุปให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะคะสำหรับประเด็นแรกนะคะขอย้ำนะคะและมีการย้ำในที่ประชุมเช่นกันนะคะว่าไทยไม่เคยปิดด่านนะคะอันนี้เกี่ยวกับมาตรการที่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ในชายแดนไทยกัมพูชานะคะมาตรการที่ดำเนินอยู่เป็นการควบคุมคนเข้าออกนะคะและปรับเวลาเปิดด่านนะคะโดยไม่ได้มีการปิดกั้นการขนส่งสินค้าข้ามแดนทั้งนี้นะคะเพื่อรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนค่ะสืบเนื่องจากสถานการณ์ที่ทุกท่านคงทราบดีนะคะในพื้นที่ในขณะนี้ซึ่งรัฐบาลมีความห่วงใยและจะพิจารณาปรับเปลี่ยนมาตรการตามสถานการณ์และความจำเป็นจริงๆค่ะซึ่งท่านโฆษกกองทัพไทยจะได้ชี้แจงในรายละเอียดต่อไปค่ะสำหรับฝ่ายกัมพูชานะคะอย่างที่ทุกท่านคงจะทราบนะคะได้มีการประกาศให้ด่านชายแดนทุกแห่งของกัมพูชาระงับการนำเข้าผักและผลไม้ทุกชนิดจากไทยตั้งแต่วันที่17มิถุนายนนะคะ2568จนถึงปัจจุบันรัฐบาลไทยไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในเรื่องนี้โดยได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรซึ่งมีกระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานหลักนะคะที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้ในโอกาสนี้นะคะฝ่ายไทยเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาคำนึงถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งนะคะตามแนวชายแดนในการออกมาตรการใดๆด้วยเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาระหว่างรัฐบาลนะคะไม่ใช่ปัญหาระหว่างประชาชนและไม่ควรที่จะนำให้เป็นประเด็นระหว่างประชาชนทั่วไปที่ต้องรับเป็นมีความเดือดร้อนนะคะและก็ทบถึงความจำเป็นต่างๆด้านมนุษยธรรมไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาผู้มารักษาพยาบาลนะคะฝั่งไทยแล้วก็แรงงานกัมพูชาค่ะเราจึงหวังว่าฝ่ายกัมพูชาจะคำนึงถึงประเด็นนี้เช่นกันค่ะสำหรับประเด็นที่2นะคะที่ได้มีการหารือกันในที่ประชุมเมื่อเช้านี้ตามที่กระทรวงการต่างประเทศได้มีการแถลงเรื่องการเปิดเผยบทสนทนาส่วนตัวระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาต่อสาธารณชนโดยฝ่ายกัมพูชานั้นนะคะขอย้ำในสิ่งที่ได้มีการแถลงออกไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะว่าการกระทำดังกล่าวขัดต่อจรรยาบรรณและมารยาทพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐนะคะที่สำคัญเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเหตุการณ์นี้นะคะไม่ควรทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมไทยนะคะในทางกลับกันในสถานการณ์เช่นนี้รัฐบาลไทยขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีความสามัคคีนะคะและขอให้มั่นใจว่าและในเอกภาพนะคะของการทำงานระหว่างรัฐบาลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเด็นที่3นะคะที่ได้มีการหารือกันในวันนี้รัฐบาลไทยยังคงเชื่อมั่นว่ากลไกทางการทูตกลไกทวิภาคีและการเจรจาระหว่าง2ฝ่ายนะคะเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่สุดในการแก้ไขปัญหาทั้งความตึงเครียดและปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตแดนระหว่างกันนะคะโดยฝ่ายไทยยังคงพร้อมที่จะหารือด้วยความจริงใจและสุจริตใจนะคะ in good faith บนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันฝ่ายไทยจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุม JBC สมัยพิเศษที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปในเดือนกันยายนนี้นะคะและการประชุม RBC ที่ทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างกำหนดวันใหม่จะช่วยลดความตึงเครียดและวางพื้นฐานสำหรับการทำงาน
ร่วมกันต่อไปค่ะ Good afternoon to members of the press, and let me now provide in English the summary of what I've just briefed the Thai media. These are the latest updates on the Thai-Cambodian border situation as discussed this morning at the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia border situation. Before, of course, I invite Rear Admiral Surasan Kongsiri, the spokesperson for the Ad Hoc Center on Security Issues, to provide more information within his purview. The 3 points that I would like to share with media today from my end, the first point being that with respect to measures taken by both sides, let me reiterate once again that the Thai side has not closed any border crossing with Cambodia. We are merely restricting the movement of people by adjusting the operating hours of our border crossings. We have not prohibited any import nor export of goods. Our measures are carried out for the security and safety of the people along both sides of the border, and these measures can be reversed depending on the situation on the ground. It bears repeating that there are 4 gradual steps to controlling movement, which Rear Admiral Surasan will elaborate on after this. We have learned that, on the other hand, since the 17th of June, Cambodia has imposed a suspension of the import of all agricultural produce from Thailand along our common border crossing points. In response, the Thai government has promptly instructed the relevant agencies to find ways to alleviate the impacts on our local farmers. The Ministry of Commerce is taking the lead on this. Let me take this opportunity to reiterate that the current tensions are an issue between 2 governments. So any measures imposed must take into account the impacts on the livelihood of the people on both sides. We must not pull the people into this equation, whether they are students, those crossing over to receive medical treatment, or workers. This is clearly the intention of the Thai side, and we hope very much that the Cambodian side will also take this into serious consideration. The second point that we discussed this morning regards the issue raised by the Ministry of Foreign Affairs yesterday regarding the public disclosure by the Cambodian side of a private call between the Thai Prime Minister and Samdet Desho Hun Sen, President of the Senate of Cambodia. As the Ministry of Foreign Affairs spokesperson stated in his press conference yesterday, Thailand views these actions to be unacceptable conduct between states as it contradicts internationally accepted practices and the spirit of good neighborliness. It has also undermined the trust and respect between our 2 leaders and countries, unfortunately. This incident, however it was intended, will not sow seeds of division in Thai society. On the contrary, the Thai people are demonstrating unity against these external factors as we intensify our coordination and consultation with all of the relevant agencies. We are working as one. The third and last point, Thailand firmly believes that diplomatic mechanisms and bilateral negotiations between the 2 sides do still remain the most effective and most appropriate platform to resolve current tensions and border issues with Cambodia. We remain committed to negotiating with Cambodia with sincerity and in good faith, in the spirit of good neighborliness. We sincerely hope that the special session of the JBC, which is to be hosted in Thailand in September of this year, and the next RBC, which is still under rescheduling, and we hope to hear from the Cambodia side soon, we hope these will help de-escalate the existing tensions and advance further cooperation between our 2 countries. That's all for me for today. Let me now hand it over to our spokesperson on the security side of the Ad Hoc Center. Sir. ส่วนของประเด็นความมั่นคงครั้งนี้ก็จะขออนุญาตพูดถึงทั้งหมด3ประเด็นหลักๆที่ได้มีการหารือในที่ประชุมในวันนี้นะครับ
ในประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการผ่านเข้าออกด่านชายแดนนะครับก็ขอยืนยันนะครับมาตรการแนวทางการปฏิบัติของฝ่ายไทยที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเหมาะสมตามระดับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่บนพื้นฐานของความห่วงใยความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยตามแนวชายแดนนะครับและพี่น้องที่เป็นกลุ่มเปราะบางโดยการปฏิบัตินะครับได้แบ่งออกเป็น4ขั้นตอนนะครับได้แก่ขั้นตอนที่1จำกัดการผ่านแดนโดยอนุญาตเฉพาะบุคคลที่มีเหตุจำเป็นเช่นการค้าขายการขนส่งสินค้าแรงงานและงานอื่นๆที่จำเป็นขั้นตอนที่2ก็คือปรับลดช่วงเวลาในการเปิดปิดจุดผ่านแดนนะครับพร้อมทั้งกำหนดวันเวลาเข้าออกอย่างชัดเจนขั้นตอนที่3ก็คือปิดจุดผ่านแดนบางจุดหรือ selective closure แล้วก็ขั้นตอนที่4นะครับก็คือปิดจุดผ่านแดนตลอดแนวชายแดนในกรณีที่เกิดสถานการณ์วิกฤตเพื่อควบคุมสถานการณ์ในระดับสูงสุดนะครับปัจจุบันจะขอเน้นย้ำนะครับว่าการปฏิบัติของฝ่ายไทยนะได้ดำเนินการใน2ขั้นตอนแรกเท่านั้นนะครับก็คือการจำกัดคนและจำกัดเวลาโดยยึดหลักมนุษยธรรมและความพยายามในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับผู้ป่วยที่จำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาพยาบาลก็ยังสามารถผ่านเข้าออกได้ครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของผลกระทบของแรงงานและเกษตรกรในพื้นที่นะครับทางฝ่ายไทยก็ขอเน้นย้ำว่าเรามีมาตรการช่วยเหลือเยียวยานะครับให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะแรงงานนะครับกระทรวงแรงงานนั้นก็พร้อมให้การสนับสนุนจัดหางานทดแทนผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยสามารถติดต่อที่แรงงานจังหวัดได้นะครับส่วนแรงงานไทยในกัมพูชาครับทางรัฐบาลก็มีมาตรการเตรียมการนะครับอย่างเรียบร้อยและพร้อมให้การช่วยเหลือเมื่อต้องการครับแล้วก็ทั้งนี้ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายในการผลักดันแรงงานกัมพูชากลับประเทศครับในเรื่องของการเกษตรนะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็มีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบผ่านการประสานงานกับภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งการจัดงานเทศกาลผลไม้ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้ก็ได้มอบหมายให้พาณิชย์จังหวัดนะครับช่วยเหลือผู้ค้ารายย่อยและชาวบ้านในพื้นที่7จังหวัดชายแดนนะครับประสานในการจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมเข้าถึงได้โดยอาจร่วมมือกับหน่วยงานในจังหวัดเช่นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีห้างค้าส่งห้างค้าปลีกหรือห้างท้องถิ่นนะครับในการนำสินค้าพืชผักผลไม้ในท้องที่ออกจำหน่ายให้กับประชาชนโดยตรงด้วยครับนับว่าเป็นมาตรการเยียวยาที่ทางรัฐบาลนั้นได้ห่วงใยและคำนึงถึงประชาชนในพื้นที่นะครับสุดท้ายนะครับกองทัพก็อยากจะขอให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนในการปกป้องดูแลอธิปไตยของไทยครับกำลังพลทุกนายของกองทัพโดยเฉพาะในพื้นที่กองกำลังป้องกันชายแดนนะครับมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องซึ่งในวันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดเดินทางไปในพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อพบปะกำลังพลทหารในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารีนะครับและมอบสิ่งบำรุงขวัญณฐานปฏิบัติการมรกตตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับรัฐบาลและกองทัพนะครับดำรงความเป็นเอกภาพและขอให้ประชาชนดำรงความสามัคคีในช่วงเวลาที่เราทุกคนต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทุกคนเป็นทีมไทยแลนด์ครับสนับสนุนช่วยเหลือกันและกันโดยที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับที่ให้การสนับสนุนกองกำลังป้องกันชายแดนของเราอย่างต่อเนื่องด้วยครับขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Good afternoon. On the issue of border crossing, as convened and concluded part of the results from the meeting of the ad hoc center today, we affirm that Thailand's measures and procedures in regard to border crossings are implemented step by step and appropriate to circumstances in specific areas. These measures are divided into 4 stages with emphasis on ensuring the safety of the people along the border and caring for vulnerable groups. These steps are as follows. Step 1, we limit the numbers of crossings, except for those with necessity, such as traders, transportation of goods, labor, and other essential work. Step 2,
reduction of time periods for crossings with clearly stated days and hours for entry and exit. Step 3, selective closure of certain checkpoints. And finally, step 4, should the situation escalate to crisis level, all checkpoints along the border may be closed to allow for the highest levels of control. And we would like to emphasize still that we are currently only implementing the first 2 steps that are restricting certain individuals and limiting the openings. This is done on humanitarian grounds and with efforts to alleviate the hardship of the local communities and especially vulnerable groups such as students and those in need of medical care. Second point, on the impact to laborers and farmers in the areas, Thailand wishes to emphasize that there are relief measures in place for those affected. The Ministry of Labour is ready to provide assistance and help with job placement for impacted individuals, especially those in the border areas. Affected persons can contact their provincial labour officers. For Thai workers in Cambodia, the government has prepared assistance measures and is ready to provide help when needed. And more importantly, we wish to emphasize that the government has no policy of deporting any Cambodian worker. Touching on the issue on agriculture, the Ministry of Commerce has implemented support measures for farmers affected by the situation. This includes coordination with public and private sectors, such as wholesalers, retailers, and local stores, as well as the ongoing organization of fruit festivals. And provincial commerce officers in the 7 border provinces have been assigned to help coordinate with local authorities in arranging areas for sale of local agricultural produce, namely fruits and vegetables, directly to the public. And last but by no means the least, the Royal Thai Armed Forces wish to assure the public of its commitment to protecting Thailand's sovereignty. All military personnel, especially those stationed in border task forces, are prepared and remain steadfast in their duties. And today, the Prime Minister is scheduled to visit the operational area to meet with military personnel in Suratnari Task Force and deliver morale-boosting supplies at the Morakot Base, Dom Pradit Sub-District, Nam Yuen District in Ubon Ratchathani Province. And the government and the military remain united and call upon the public to uphold unity during this time when we all must stand together. And everyone is Team Thailand, supporting and helping one another. The government also expresses gratitude to all citizens and sectors for their continued support to the border task forces. And that wraps up the security aspect of our meeting today. ที่จะสรุปการแถลงข่าวในวันนี้นะคะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะมี QR code บนจอตอนนี้นะคะเป็นช่องทางที่สามารถเข้าไปติดตามการแถลงข่าวและก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆค่ะสำหรับวันนี้ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรไหมคะจากพี่น้องสื่อมวลชนที่อยู่ในห้องหากไม่มีก็ดีค่ะ